มีสวนสนุกเนี่ยโอ้ข้างหลัง
ไปไหนดีกันไปไหนซื้อไปไหนซื้อปกติคือตรงเนี้ยคือเขาโยนเขาเล่นกินเลยครับก็จะมีส่วนหนึ่งป้อนส่วนหนึ่งก็คือวางให้เขาแบบสะดวกกินแล้วสะดวกปริมาณไม่ได้ไงมันไม่ใช่ทำมาทางแบบจิ๋วไง
ร้านอะไรสายๆนะ ใช่ วันเยอะสุดแล้วอ่ะก็เลยแบบแต่อีกวันหนึ่งเมื่อวานแล้วขับออกไปอีกฝั่งหนึ่งที่ข้ามสะพานไป หาดแม่ลำพึงค่ะ เข้ามาแล้วมันสวยจริงว่าเอ๊ะไม่ต้องไปถึงพีพีก็ได้ทำไมกองมันแบบ อะไรก็เปิดอยู่ ทำไมกองมันเท่จังมีเกาะไอ้ทะเลแหวก